รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทค ผมพี่หลามจิโกไอที ผมแพนลูกพี่หลามครับ ผมพีลูกพี่หลามเหมือนกันครับ อ้าวนี่ก็ลูกพี่หลามนี่ก็ลูกพี่หลามโอ้โหสนุกสนานกันเลย ครับ นะฮะเรามาเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์และเรื่องเทคโนโลยีรวมไปถึงการระวังภัยในโลกไซเบอร์ด้วยโอ้โห ครับผม เนื้อหาในรายการเราเนี่ยเป็นประโยชน์ในทุกๆเรื่องชีวิตเลยนะครับ ใช่ ถือว่าดีมากๆช่วงแรกของรายการวันนี้ชื่อช่วงว่า สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้เรานำเสนอเรื่องอะไรดีครับ เราจะเรียน การ รู้ เรียนรู้ด้วยการตั้งคำถาม ว่า ทำไม โอ้โหถ้าเราตั้งคำถามว่าทำไม วิทยาศาสตร์จะตอบสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้เราจะลองให้น้องแพทตั้งคำถามดูสัก 3-4 คำถาม แล้วดูว่าเราจะตอบด้วยวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่นะครับช่วงที่ 2 ของรายการครับผมชื่อช่วง ทันโลกทันเทคครับ วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ ใครเป็นผู้คิดค้นหลอดไฟครับ โอ้โหหลอดไฟเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยหลุดพ้นจากยุคสมัยของการจุดตะเกียง แล้วก็มีหลอดไฟส่องสว่างตามบ้านคนเนี่ยนะฮะ ครับ จากใครคนนี้เลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าเขาเป็นใคร ในช่วงระวังภัยไซเบอร์วันนี้นะครับจะข้ามไปดูเทคโนโลยีที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลย ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเขาก็มีปัญหาเรื่อง call center เหมือนกันนะ แล้วเขาก็ใช้ AI เข้ามาช่วยเหลือ ครับ ใส่ AI เข้าไปในตู้ ATM ช่วยเหลือเวลาคนโดน call center โทรหลอกลวง แล้วช่วยเตือนสติเขาได้ด้วยนี่เจ๋งมากเลยโอ้โหไปเริ่มต้นดูช่วงแรกของรายการกันเลยครับ ไปครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามาคุยเรื่องเรียนรู้ด้วยการตั้งคำถามว่าทำไม โอ้โห นี่นะฮะ ถ้าสมมติเด็กๆตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งนู้นเป็นสิ่งนี้ทำไมสิ่งนั้นถึงเป็นอย่างนี้นะในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะต้องตอบด้วยหลักการและเหตุและผล ซึ่งถ้าเรามีความรู้ในสิ่งนั้นเราก็สามารถตอบคำถามให้กับน้องๆได้นะครับผมให้น้องแพทตั้งคำถามดูนะครับลองดูซิลองทำไมมาดูซิไม่รู้จะตอบได้หรือเปล่ามา ทำไมพริกถึงเผ็ด โอ้โห นี่นะฮะ เด็กๆ เคยชอบดู YouTube เนาะ หรือว่า TikTok ครับผม ใช่ไหมครับ เขาจะมีแบบว่าครีเอเตอร์ที่ชอบมาทำแบบว่ากินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะฮะ เด็กๆลองเดาดูไหมเพราะอะไร เพราะว่ามันมีรสชาติที่เผ็ด ตอบกับปั้นทุบดินดี โอเค ตรงไปตรงมาดี นะฮะ สิ่งที่ทำให้พริกเผ็ดในพริกเนี่ยมีสารอยู่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแคปไซซิน แคปไซซินเนี่ยเป็นกรดชนิดหนึ่ง ซึ่งตัวมันเองเนี่ยจะมีอยู่ในผลไม้ที่เป็นแนวพริกแล้วพริกก็ถือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่เป็นขาวๆใช่ไหมในพริก ไม่ใช่ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าพริกที่มีเมล็ดข้างในเป็นเม็ดสีขาวๆเยอะๆเขาเข้าใจว่าแคปไซซินเนี่ยอยู่ในเมล็ดพริกเหล่านั้นพริกจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของพริกตัวนั้นแล้วก็อยู่ว่าปริมาณมีแคปไซซินมากแค่ไหนพริกโดยทั่วๆไปจะมีแคปไซซินฝังอยู่ในเนื้อพริกเลยนะครับไม่ได้อยู่ในเมล็ดพริกนะฮะอยู่ในเนื้อพริกเลย 0.1% ความเผ็ดของพริกเนี่ยนะฮะมันเกิดจากการที่แคปไซซินเนี่ยมันทำปฏิกิริยาโดยตรงกับสมองเรากินเข้าไปทางลิ้นใช่ไหมฮะแคปไซซินดูดซึมเข้าไปในลิ้นเราก็จะรู้สึกเผ็ดที่ลิ้นแล้ววิธีแก้เผ็ดก็คือต้องดื่มน้ำจนกว่าแคปไซซินตรงบริเวณนั้นจะเจือจางแล้วก็สลายหายไปเราถึงจะหายเผ็ดลองมาตั้งคำถามทำไมที่2ดูครับ ทำไมถึงเสียงสูงทำให้กระจกแตกได้ โอ้โห นี่เคยเห็นไหมเขาเปิดเพลงสมมติเขาประกวดเครื่องเสียงกัน เปิดเพลงดังๆว้าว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 ดังลั่นกระจกแตกเพลงนี่นะฮะ
คลื่นเสียงเดินทางในอากาศนะฮะเสียงเพลงหรือเสียงร้องที่มีความถี่สูงมากๆนะครับเวลาเดินทางไปในอากาศแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความดันนะฮะหรือว่าสิ่งที่พุ่งไปพร้อมกับคลื่นเสียงคือ resonance คลื่นทุกคลื่นมีพลังในโลกนี้เพราะฉะนั้นคลื่นเสียงก็มีพลังด้วยนะครับเวลาคลื่นเสียงมันวิ่งไปเป็นเวฟเนี่ย resonance มันก็จะปล่อยพลังออกมาเป็นระยะถ้า resonance ตัวนี้มีความถี่และมีความหนาแน่นมากพอมันสามารถกระทำต่อวัตถุใดๆจนกระทั่งวัตถุนั้นทนความแข็งแรงของมันไม่ได้ด้วยเช่นกันเขาเรียกว่าเทคนิคการแทรกสอดของคลื่นเสียงนะฮะอ้าวลองคำถามต่อไปครับทำไมถึงลุงกินน้ำต้องเป็นแบบโค้งทำไมลุงกินน้ำถึงเป็นเส้นโค้งทำไมเราไม่เป็นลุงแบบ7สีเป็นแถบพาดขึ้นไปเป็นสะพานไบฟอสขึ้นไปบนอวกาศเลยนะฮะทุกอันนะเวลาเราเห็นลุงกินน้ำนะมันก็จะเป็นเส้นโค้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับใช่มีข้อมูลสนับสนุนอยู่อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้นี่นะฮะสาเหตุที่เราเห็นรุ้งกินน้ำเพราะว่ามันมีละอองน้ำมากมายอยู่ในอากาศการที่ฝนตกหรือหลังฝนตกนะฮะหรือก่อนฝนตกมันจะทำให้ภายในอากาศเนี่ยมีละอองน้ำอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแสงของดวงอาทิตย์ที่วิ่งมาไปกระทบเข้ากับละอองน้ำเวลาเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นแผ่นมันเกิดขึ้นเป็นแนวโค้งเพราะว่าวิธีการทิศทางของแสงอาทิตย์เนี่ยจะส่องมาจากมุมเดียวเท่านั้นมุมเดียวเวลามันสะท้อนแสงหรือมันกระจายตัวมันจะสะท้อนกระจายตัวแล้วก็เกิดแรงโน้มที่ตกลงด้านข้างการกระจายของแสงมันจึงทำให้ลุงกินน้ำเนี่ยกระจายแล้วพาดผ่านเป็นเส้นโค้งแบบนี้ส่วนอื่นที่ไม่เห็นเป็นลุงเพราะว่ามันไม่สะท้อนละอองน้ำในมุมที่ถูกต้องที่จะทำให้มันกระจายออกมาเป็น7สีได้คำถามอีกสักคำถามหนึ่งมาครับทำไมท้องฟ้าต้องเป็นสีฟ้าทำไมท้องฟ้าต้องเป็นสีฟ้าครับแสงจากดวงอาทิตย์เป็นสีอะไรน้องแพทในเมื่อมันเป็นแสง UV แสง UV ไม่มีแสงแสดงว่ามันสีขาวไม่ก็สีเทาสีขาวเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามที่เปล่งออกมาจากดวงอาทิตย์รวมกันในทุกๆสเปกตรัมแล้วจะกลายเป็นสีขาวครับผมเพราะฉะนั้นแสงที่ส่องมาจากดวงอาทิตย์เป็นสีขาวนอกโลกเราสีอะไรครับอวกาศสีอะไรครับสีดำสีดำแล้วทำไมเรามองขึ้นไปบนฟ้าเราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเพราะแสงอาทิตย์วิ่งมาชนอะไรครับชั้นบรรยากาศชั้นบรรยากาศไม่มีสีแต่ชั้นบรรยากาศทำให้แสงอาทิตย์หักเหซึ่งเป็นการหักเหคนละแบบกับการโดนละอองน้ำแล้วกลายเป็นสีลุ้งแต่เราไม่ได้เห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอยู่ตลอดเวลาถูกไหมใช่ตอนเย็นๆเป็นสีอะไรครับท้องฟ้าสีส้มสีส้มเห็นไหมทำไมถึงเห็นเป็นสีส้มๆรู้ไหมเพราะว่าดวงอาทิตย์ตกเพราะว่าดวงอาทิตย์มันเริ่มหายไปมุมของแสงอาทิตย์เริ่มเอียงลงใช่ไหมฮะเราเห็นเป็นสีฟ้าเพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยส่องลงมาตรงๆผ่านชั้นบรรยากาศแล้วก็กระเจิงกันแบบนี้แต่พอตอนเย็นเนี่ยมันส่องเฉียงพอส่องเฉียงมันจะเห็นพาร์ติเคิลที่อยู่ในชั้นบรรยากาศหรือพวกฝุ่นนั่นเองฝุ่นพวกนี้แหละที่จะทำให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีเหลืองถ้าฝุ่นมากก็เป็นสีส้มถ้าฝุ่นเยอะๆเลยเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์ยังคงเป็นแสงสีขาวอยู่เสมอไม่ว่าเวลาใดก็ตามนะฮะแล้วเราหลุดพ้นชั้นบรรยากาศขึ้นไปเมื่อไหร่เลยเส้นคาร์เมนไลน์ขึ้นไปเมื่อไหร่เราเงยหน้าไปบนท้องฟ้าก็จะกลายเป็นสีดำแถมอีกสักอันหนึ่งน้องแพทมาครับอีกสักอันหนึ่งครับทำไมน้ำย่อยไม่ย่อยกระเพาะเราเฮ้ยคำนี้ดีมากเลยนะทำไมน้ำย่อยถึงไม่ย่อยกระเพาะเราเรื่องนี้วิทยาศาสตร์ตอบได้ครับนะฮะเขาบอกว่ากรดในกระเพาะอาหารที่ใช้ย่อยอาหารเนี่ยนะครับมีความเป็นกรดสูงมากสูงขนาดไหนถ้าเอากรดในกระเพาะอาหารมาใส่ถาดทดลองแล้วเอาเหล็กสแตนเลสมาวางละลายเลยงั้นถ้าเรากินเหล็กต้องทิ้งไว้เป็นเวลานานๆเลยนะทิ้งไว้เวลาเป็นเวลาประมาณแบบหลาย10 ชั่วโมงเลยละลายเลยนะละลายสแตนเลสได้เลยแต่ทำไมมันไม่ทำร้ายเรารู้ไหมฮะเพราะว่าในกระเพาะอาหารเนี่ยนะฮะนอกจากเจ้ากรดที่มีความเข้มข้นสูงที่เรียกว่าไฮโดรคลอริกแล้วนะครับในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยจะมีกลไกป้องกันตัวเองอยู่สิ่งนั้นคือ
สารละลายที่ชื่อว่าอัลคาไลน์ไบคาร์บอเนตออกมาทุกครั้งที่ร่างกายหลั่งเอากรดไฮโดรคลอริกออกมาย่อยอาหารเขาจะหลั่งอัลคาไลน์ไบคาร์บอเนตตามออกมาด้วยเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้กรดเหล่านี้เนี่ยหันมาทำร้ายเราแต่มันก็ทำร้ายเราเป็นบางครั้งอย่างเช่นเรามีกรดในกระเพาะเยอะๆอัลคาไลน์ไบคาร์บอเนตไม่เพียงพอที่จะเคลือบกระเพาะเราป้องกันเอาไว้เราก็โดนกัดกระเพาะแล้วเราก็ปวดท้องเป็นโรคกระเพาะเหมือนที่พี่เป็นที่น้องเอ็มบอกเพราะว่าพีทเนี่ยมีอัลคาไลน์ไบคาร์บอเนตออกมาน้อยกรดในกระเพาะอาหารเลยเล่นงานพีททำให้พีทเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมครับซึ่งพี่ต้องกินน้ำบ่อยแต่พอกินน้ำก็หายกินน้ำก็หายเพราะน้ำก็ลงไปเจือจางไฮโดรคลอริกตัวนั้นแต่พี่ก็ยังปลอดภัยตอนนั้นพี่ก็ยังปลอดภัยอยู่แค่นี้คุณก็เคยปวดท้องคุณอย่าชะล่าใจใช่นิดเดียวนะฮะจบช่วงแรกครับสำหรับสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับไปต่อช่วงที่2กันเลยทันโลกทันเทคครับทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องใครเป็นผู้คิดค้นหลอดไฟครับผมผู้ที่คิดค้นหลอดไฟก็คือโทมัสอันวาเอดิสันบอกความรู้1อย่างเลยถ้าเอาไปใช้แบบตั้งคำถามกับเพื่อนๆได้ครับถ้าจะมีนักประดิษฐ์หรือนักคิดค้นคนใดคนหนึ่งในโลกที่มีสิทธิบัตรจากความคิดเขาเองเยอะที่สุดในโลกก็คือคนนี้ครับโทมัสอันวาเอดิสันทั้งชีวิตของเขาเนี่ยคิดค้นสิ่งประดิษฐ์และจดสิทธิบัตรไว้ถึง 1,093 รายการโอ้โหเริ่มต้นจากชีวิตในวัยเด็กนะครับโทมัสอันวาเอดิสันเนี่ยเกิดในปี 1847 ตอนเด็กๆเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาเป็นโรคไข้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไข้อีดำอีแดงชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Scarlet Fever เป็นผื่นตามตัวการเป็นไข้ครั้งนั้นเนี่ยส่งผลให้ประสาทหูข้างซ้ายดับไม่ได้ยินหูข้างซ้ายไม่ได้ยินหลังจากนั้นโทมัสอันวาเอดิสันก็ไปประสบอุบัติเหตุบนรถไฟอีกทำให้หูข้างขวาไม่ได้ยินอีกคราวนี้ก็เลยกลายเป็นเด็กที่ไม่สามารถไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนได้เพราะว่าไม่สามารถฟังสิ่งที่ครูสอนได้เขาก็เลยต้องกลับมาเรียนที่บ้านโดยคุณแม่เป็นคนสอนเองแล้วใช้แบบว่าใช้วิธีสอนให้เขาอ่านสอนเอาหนังสือให้ดูทำท่าอธิบายมือเป็นภาษามือให้เขาดูเพราะว่าเป็นคนที่พิการทางการได้ยินการพิการทางการได้ยินเนี่ยทำให้โทมัสอันวาเอดิสันกลายเป็นเด็กที่ตั้งใจอ่านหนังสือมากๆไปทุกที่ที่ไหนก็ตามที่มีหนังสืออ่านหมดแล้วสะสมความรู้ไว้พยายามจะเอาชนะปมด้อยของตัวเองที่ตัวเองมีความพิการทางด้านการได้ยินนะครับช่วงเติบโตขึ้นมานะครับโทมัสอันวาเอดิสันก็เริ่มไปทำงานยุคนั้นเป็นยุคของการโทรเลขจำได้ไหมส่งสัญญาณตึ๊ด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 คือการทำงานของอันวาเอดิสันเนี่ยจะไปสมัครงานที่ไหนก็ฟังใครไม่รู้เรื่องพูดจาสื่อสารกับใครก็ไม่รู้เรื่องมีหน้าที่เดียวคือพนักงานส่งโทรเลขเพราะไม่ต้องฟังใครไม่ต้องใช้เสียงเวลาจะส่งโทรเลขก็แค่รู้ว่าต้องกดสั้นยาวแค่ไหนไม่ต้องได้ยินก็ได้ครับใช้ช่วงเวลาในวัยหนุ่มเป็นพนักงานกดส่งโทรเลขครับหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเขียนบทความพัฒนาถึงระบบโทรเลขที่เขามีอยู่นะฮะพัฒนาว่าเราจะทำอย่างไรให้การส่งโทรเลขเนี่ยมีสัญญาณเสียงที่คมชัดมากยิ่งขึ้นทำให้เริ่มสนใจที่จะคิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาละสิทธิบัตรชิ้นแรกเกิดขึ้นเมื่อตอนอันวาเอดิสันอายุ21ปีนะฮะไปอยู่ที่บอสตันแล้วเข้ามาอยู่ที่บริษัทเวสเทิร์นยูเนียนเจ้าแห่งโทรเลขนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะว่าอันวาเอดิสันนะครับชื่นชอบนำไปสู่การจดสิทธิบัตรชิ้นแรกนั่นคือเครื่องบันทึกคะแนนโหวตโดยอัตโนมัติสมมุติมีการประชุมอะไรกันก็ตามใครยกมือหรืออะไรก็ตามเขาก็จะบอกว่าโหวตโดยการตอกบัตรเอาบัตรมาเสียบจึงแล้วก็นับคะแนนโหวตนี่แหละครับอันวาเอดิสันเป็นคนคิดค้นขึ้นมาโอ้ดีหลังจากนั้นอเล็กซานเดอร์แกรแฮมเบลก็คิดวิธีการโทรศัพท์ได้ใช่ไหมฮะครับเวสเทิร์นยูเนียนก็ปรึกษากับอันวาเอดิสันในฐานะที่เป็นนักประดิษฐ์ตอนนั้นบอกว่าถ้าเกรแฮมเบล
มีโทรศัพท์ เราจะผลิตคิดค้นเราจะประดิษฐ์อะไรดี เอดิสันบอกว่าเราจะประดิษฐ์หนังสือพูดได้ หนังสือพูดได้ มันคือเครื่องอัดเสียง เครื่องอัดเสียง เขาไม่ได้ยินแต่เขาพูดได้ เขาพูดได้ เขาก็เลยคิดค้นวิธีการบันทึกเสียง โดยการทำผงแม่เหล็กเอามาเรียงกันบนเส้นเทป หรือว่าเอามาเรียงกันบนแท่งดรัมให้มันหมุนไป แล้วก็ใช้ตัวเข็มที่สั่นจากไดอะแฟรมของการพูดเนี่ยพูดไปปุ๊บเนี่ยสัญญาณไฟฟ้าสั่นลงเข็ม เข็มก็บันทึกลงไปบนแท่งนั้น พอแท่งนั้นเอาไปทำให้แห้ง ครับ เอาไปหุ้มด้วยคลั่งทำให้มันแห้ง เสร็จแล้วปล่อยให้มันเย็นลงแล้วเอามาเปิดซ้ำเอาหัวอ่านไปวางตรงที่เดิม มันจะวิ่งไปตามร่องที่มันบันทึกเอาไว้ที่มันขูดเอาไว้ แล้วมันก็จะสร้างเสียงที่เราพูดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ โอ้เจ๋ง นั่นคือการบันทึกเสียงครั้งแรก เครื่องบันทึกเสียงนี่เองที่ทำให้โทมัส อันวา เอดิสันกลายเป็นพ่อมดแห่งเมนโลพาร์คทีนี้มาถึงเรื่องหลอดไฟ ถ้าเราชำระประวัติศาสตร์กันจริงๆ เอดิสันไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์หลอดไฟ แต่มีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายที่พยายามจะสร้างหลอดไฟขึ้นในยุคนั้น ครับ มีปัญหาว่าหลอดไฟหรือไส้หลอดไฟเนี่ยที่มันจะโดนความร้อนแล้วเกิดเป็นแสงสว่างออกมาได้เนี่ยมันมีอายุไม่ทน หลอดไฟที่ถูกสร้างในยุคนั้นเนี่ยจะสามารถสว่างได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเท่านั้น อ๋อ แล้วก็เสื่อมเลย เสื่อมหายไปเลย ใช่ มันทำให้คนในสมัยนั้นก็เลยไม่มีความคิดที่จะใช้หลอดไฟ เพราะว่าการใช้หลอดไฟแล้วต้องเปลี่ยนทุกๆ1ชั่วโมงมันก็ไม่ไหวไง เรื่องจริง ใช่ แต่โทมัส อันวา เอดิสันเป็นคนที่เอาสูตรทั้งหมดจากนักวิทยาศาสตร์ประมาณ20คนมาวิเคราะห์รวมกันว่าทำอย่างไรให้หลอดไฟเนี่ยมันใช้ได้นาน เขาค้นพบว่าวัสดุไส้หลอดที่ดีที่สุด หลังจากทดลองมาเป็นหมื่นๆวัสดุแล้วไส้หลอดที่ดีที่สุดที่จะทำเป็นหลอดไฟได้คือคาร์บอน เพราะคาร์บอนคือวัสดุที่ถูกเผาไปแล้ว1ครั้งหลังจากเผาไปแล้วมันจะทนทานต่อการเผาแล้ว อ๋อ พอเราเอาคาร์บอนไปทำเป็นไส้หลอดแล้วอยู่ในสภาวะสุญญากาศ ครับ มันสามารถทนความร้อนแบบนั้นได้เป็นระยะเวลาหลาย10ชั่วโมงแล้วอันวา เอดิสันก็พยายามพัฒนาต่อจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถพัฒนาไส้หลอดไฟที่มีอายุการใช้งานได้ถึง900ชั่วโมง โอ้ ได้รับความนิยมเลยคราวนี้ทุกคนซื้อหลอดไฟไปใช้ที่บ้านทุกคนถามเลยว่าเอาแล้วจะเดินสายไฟฟ้ายังไงอันวา เอดิสันก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกเขาวางทฤษฎีไฟฟ้ากระแสตรงขึ้นมา เดินสายไฟไปให้บ้านคนที่สนใจที่จะซื้อหลอดไฟร่ำรวยเพราะการเดินสายไฟเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้อันวา เอดิสันประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับในวัย32นะครับเขาคิดค้นประดิษฐ์หลอดไฟที่มีความต่อเนื่องได้เกิน100ชั่วโมงนะฮะนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรอื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของกระแสไฟแค่เฉพาะกระแสไฟอย่างเดียวก็เป็นสิทธิบัตรถึง400รายการไฟฟ้าที่บ้านเราใช้อยู่ทุกวันนี้ทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้ากระแสสลับถูกไหมฮะคนที่มาแย้งอันวา เอดิสันแต่ว่าทั้ง2 อย่างนี้ก็ได้ใช้คู่กันนะคนที่มาแย้งอันวา เอดิสันเรื่องกระแสตรงกับกระแสสลับใครเป็นเจ้าของกระแสไฟฟ้าสลับดูไหมนิโคลา เทสลา อ๋อ นิโคลา เทสลาเนี่ยเป็นลูกน้องทำงานอยู่ในแลบของโทมัส อันวา เอดิสันก่อนที่จะออกไปตั้งบริษัทของตัวเองแล้วก็ไปทำระบบมอเตอร์ไดเรกดีซีแต่ทั้งชีวิตนะครับของโทมัส อันวา เอดิสันเนี่ยสร้างสิทธิบัตรขึ้นมาบนโลกถึง 1,093 รายการมีเรื่องมากมายที่เขาสร้างขึ้นมานะครับวันนี้เล่ากันแทบไม่หมดเลยแต่นี่คืออีกหนึ่งนักประดิษฐ์ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนี้แล้วทุกวันนี้นะครับตกกลางคืนเรามีชีวิตที่สว่างไสวเราเงยหน้าไปบนเพดานเราจัดรายการด้วยแสงสว่างไสวนี้ได้ด้วยความรู้และการประดิษฐ์ของเขาคนนี้นี่เองจบช่วงทันโลกทันเทคครับเราไปช่วงที่3กันเลยระวังภัยไซเบอร์ระวังภัยไซเบอร์ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะพาไปดูเทคโนโลยีในเรื่องของการป้องกันภัยหลอกลวงที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับน้องแพท ไปครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้นะครับมีปัญหาเรื่อง call center เหมือนประเทศไทยเลย โอ้ โดยเฉพาะคนกลุ่มไหนรู้ไหม
คนที่เป็นผู้สูงอายุแก๊ง call center ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมักจะเน้นไปที่ผู้สูงอายุเลยมักจะสร้างเรื่องโทรศัพท์โทรเข้าไปแล้วบอกว่าตอนนี้หลานอาโบจังเนี่ยนะมีปัญหามากเลยนะไปประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วต้องการใช้เงินค่ารักษาโดยด่วนนะ มุกโรงพยาบาลนะมุกโรงพยาบาลมาอีกแล้วนะค ต รับ ลอด คนชราหรือคนแก่เฒ่าที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะตกอกตกใจนะครับแล้วก็จะรีบช่วยเหลือนะฮะทีนี้เวลาแก๊ง call center มันไปหลอกผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นมันจะหลอกโดยการโทรศัพท์เข้ามาแล้วให้ไปโอนเงินให้ซึ่งผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขายังใช้ตู้ ATM อยู่เขาจะยังไม่ใช้โมบายแบงกิ้งในระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ยมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะโน้มน้าวให้ผู้สูงอายุนะครับเดินทางไปที่ตู้ ATM โดยที่ยังคุยสายกันอยู่เลยนะคุยสายกันอยู่เลยแล้วก็กดตู้ ATM โอนเงินด่วนๆไม่งั้นหลานแย่แน่กำลังจะผ่าตัดแล้วไม่งั้นไม่ได้ผ่าตัดนะอาจเสียชีวิตได้รีบโอนไปเลยประสบปัญหาครับโดนหลอกลวงกันเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาแก้ปัญหานี้ยังไงเขาบอกว่าในเมื่อคนส่วนใหญ่พฤติกรรมของคนส่วนใหญ่มักจะเดินถือโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วไปกดตู้ ATM ที่ตู้ ATM ของญี่ปุ่นจึงมีการติดตั้งกล้องแล้วใช้ระบบ AI มาวิเคราะห์ภาพที่ได้จากกล้องที่ตู้ ATM ถ้ามีคนเดินเข้ามาถือหูโทรศัพท์มาแบบนี้เสียบบัตร ATM เข้าไปแล้วกดปุ่มภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดที่ตู้ ATM ถ่ายไว้ AI จะวิเคราะห์ออกมาเลยว่าคนคนนี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่อาจจะเป็นไปได้ว่าโดน call center หลอกหรือเปล่าก่อนที่จะทำธุรกรรมต่อไปตู้ ATM จะเด้งภาพขึ้นมาบนหน้าจอเลยว่าคุณกำลังโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมคุณอาจโดนหลอกเพราะฉะนั้นวางหูโทรศัพท์ก่อนค่อยทำดำเนินการธุรกรรมบนตู้ ATM มันจะขึ้นหน้าจอมาขวางเลยไม่ให้เรากดปุ่มอื่นใดอยากให้ประเทศไทยเรามีแบบโอ้โหนี่คำนี้เลยนะฮะเป็นไงประเทศไทยล่าสุดก็ยังมีคนโดนอยู่นะใช่ต่อให้เราประชาสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนนะครับแก๊ง call center เนี่ยเขามีความเชื่อแล้วเขามีความแน่วแน่ว่าต้องมีใครสักคนที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้หรือถึงแม้จะทราบแล้วแต่อาจจะตกใจคนเราเวลาตกใจทำอะไรก็ได้นะครับเหมือนเคยมีข่าวหนึ่งอ่ะมีคุณลุงคนหนึ่งอ่ะโดนหลอกให้โอนเงินโอนจนหมดเลยนะจนไม่มีเงินแล้วอ่ะไม่มีเงินอยู่ในบัญชีแล้วก็เอาสร้อยทองสร้อยอะไรไปขายได้เงินสดมาก็จะเอาเงินสดไปที่ตู้ ATM จะไปโอนให้มิจฉาชีพอีกคือมิจฉาชีพเนี่ยมันจะหลอกโดยการบอกว่าถ้าพลาดโอนเงินไปครั้งที่1แล้วมันจะหลอกเราซ้ำสองสมมติพีทพลาดไปแล้วโอ้ไม่นะมันจะถามพีทว่าอยากได้เงินคืนไหมอยากถ้าอยากได้นะต้องเอาเงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมาสำรองเอาไว้มายืดต่ออายุเวลาไว้ไม่งั้นเงินชุดนี้มันจะหายไปหมดเลยต้องเอาเงินมากองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะคืนให้สุดท้ายนะอีกวันหนึ่งอ่ะคุณลุงถึงจะรู้ตัวโอ้ทั้งหมดนี้โดนหลอกโอ้อะไรเงี้ยน่าสงสารมากนะเพราะฉะนั้นบ้านเราก็ยังมีคนใช้ตู้ ATM อยู่นะครับแล้วก็ยังมีผู้สูงอายุที่ยังโดนหลอกอยู่เพราะฉะนั้นลองเอาสูตรของที่ประเทศญี่ปุ่นเขาทำเอาไว้เอา AI มาวิเคราะห์ผ่านกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าตู้ ATM ถ้ามีใครที่มีพฤติกรรมกำลังโทรศัพท์แบบนี้แล้วทำตามคำสั่งของใครสักคนอยู่น่าจะเป็นพฤติกรรมที่กำลังโดนหลอกอยู่นะครับถ้าคนคนนั้นก็บอกว่าเต็มใจไม่ได้การโดนหลอกคืออย่างน้อยๆวิธีการอย่างนี้จะช่วยเตือนสติได้ในระดับหนึ่งอาจจะทำให้ลดการโดนหลอกลงได้ถูกไหมครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับดูประเทศญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างเอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะนำมาปรับใช้ในบ้านเราก็ได้นะครับถือว่าช่วยกันให้ลดน้อยลงที่สุดยังไงทางใดทางหนึ่งก็ยังดีนะครับจบระวังภัยไซเบอร์ไปต่อสกู๊ปพิเศษท้ายรายการคิดทันไอทีหมากฝรั่งกับเด็กเป็นสิ่งคู่กันและเป็นสิ่งที่ขัดใจกันระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กมาแทบทุกรุ่นเรียกว่าส่งต่อผ่านรุ่นสู่รุ่นกันเลยทีเดียวเมื่อตอนเราเป็นเด็กเราก็มักจะโดนขู่ต่างๆนานาเพื่อไม่ให้กล้ากินหมากฝรั่งแต่สมัยเด็กก็ไม่เคยเห็นด้วยกับผู้ใหญ่แต่เมื่อโตขึ้นเข้าสู่ฐานะพ่อแม่เรากลับห่วงลูกเกี่ยวกับหมากฝรั่งไม่ต่างกันกลัวหมากฝรั่งติดคอบ้างกลัวลูกกลืนหมากฝรั่งแล้วจะเป็นอันตรายบ้างและหากลูกกลืนหมากฝรั่งลงท้องแล้วจะไปอยู่ส่วนไหนของร่างกายกันหมากฝรั่งส่วนใหญ่ทำมาจากยางสังเคราะห์ผสมกับสารให้ความหวาน
เช่นน้ำตาลไซลิทอลและซอร์บิทอลใส่สารแต่งกลิ่นและผสมสารกันเสียถ้าเราเผลอกลืนหมากฝรั่งลงไปก็คล้ายกับการกลืนอาหารธรรมดาทั่วไปเพราะถึงแม้ว่ายางสังเคราะห์ในหมากฝรั่งนั้นจะไม่สามารถย่อยสลายด้วยน้ำย่อยในร่างกายแต่ก็ไม่สามารถไปพันลำไส้ได้เพราะเมื่อหมากฝรั่งถูกกลืนลงไปแล้วมันจะค่อยๆเคลื่อนลงไปตามระบบทางเดินอาหารไปจนถึงลำไส้ใหญ่และถูกขับถ่ายออกมาในรูปของอุจจาระในที่สุดอย่างไรก็ตามก็ไม่ควรให้เด็กเล็กเคี้ยวหมากฝรั่งเพราะนอกจากอาจจะเผลอกลืนหมากฝรั่งลงไปได้แล้วยังเสี่ยงที่หมากฝรั่งจะติดคอได้อีกด้วยโดยที่ผ่านมาศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเปิดเผยว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่คำเตือนเรื่องกลืนหมากฝรั่งทำให้ลงไปพันลำไส้ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จดังนั้นการกลืนหมากฝรั่งลงท้องไม่เป็นอันตรายมากนักและไม่ทำให้มันติดอยู่ในกระเพาะอาหารยาวนานเพราะร่างกายสามารถย่อยและกำจัดส่วนที่เหลือออกจากร่างกายได้ผ่านทางอุจจาระซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวว่าหากเราลองไปค้นอุจจาระเราจะพบว่าหมากฝรั่งแทบจะยังคงอยู่ในสภาพเดิมนั่นเป็นเพราะมันไม่สามารถย่อยสลายได้อย่างไรก็ตามการกลืนหมากฝรั่งสำหรับเด็กก็ยังคงมีอันตรายอยู่บ้างเช่นทำให้หมากฝรั่งติดคอสำลักและอาจทำให้ลำไส้เด็กอุดตันได้หากกลืนหมากฝรั่งในปริมาณมากๆแม้สิ่งนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยก็ตามสำหรับอาการเตือนเมื่อลูกอาหารติดคอสำลักหรือมีอาการไออย่างรุนแรงและต่อเนื่องหายใจไม่ออกหรือหายใจเสียงดังเหมือนคนเป็นโรคหอบหืดพูดไม่มีเสียงออกมาหรือพูดได้ลำบากหายใจเร็วผิดปกติวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อลูกอาหารติดคอให้รีบช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยใช้วิธีจับเด็กนอนคว่ำและตบแรงๆบริเวณทรวงอกด้านหลังระหว่างกระดูกสะบักจนอาหารกระเด็นหลุดออกมาห้ามใช้นิ้วมือล้วงช่องปากหรือจับเด็กห้อยศีรษะและตบหลังเป็นอันขาดเพราะอาจทำให้เศษอาหารตกมาอุดที่กล่องเสียงจนขาดอากาศหายใจได้ในกรณีที่สำลักแล้วหายใจไม่ออกริมฝีปากเขียวถือเป็นภาวะฉุกเฉินอาจเสียชีวิตได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีควรรีบใช้วิธีช่วยเหลือโดยให้ลูกนั่งหรือยืนโน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อยคุณพ่อคุณแม่ยืนด้านหลังใช้แขนสอดข้างโอบลำตัวกำมือวางไว้ที่ใต้ลิ้นปี่ดันมือลงตำแหน่งลิ้นปี่อย่างรวดเร็วเพื่อให้เกิดแรงดันในช่องท้องดันให้อาหารหลุดออกมาสิ่งที่สำคัญที่สุดในการช่วยลูกจากภาวะฉุกเฉินดังกล่าวนั้นผู้ปกครองจะต้องตั้งสติให้ดีรีบช่วยเหลือลูกโดยเร็วที่สุดอย่างถูกวิธีเพราะหากสมองของลูกขาดออกซิเจนเพียง4นาทีก็อาจทำให้กลายเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายนิทราตลอดไปหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทคเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร10400ครับและเรายังมีเว็บไซต์ของรายการเราด้วยนะครับอยู่ที่ www.etvthai.tv ครับกับ Facebook Page ETV Channel ครับเข้าไปแนะนำติชมรายการกันได้วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับน้องแพทรู้ไหมครับว่าหอไอเฟลที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยสามารถยืดได้และหดได้ด้วยงงไหมงงไหมมันเป็นยางเหรออ้าวลองเอาความรู้ตัวเองดูหอไอเฟลทำจากอะไรครับทองแดงหรือไม่ก็ทองทำจากเหล็กครับในบรรดา 1,093 ของสิทธิบัตรทั้งหมดนี้นะฮะแบ่งออกเป็นสิทธิบัตรเรื่องหลอดไฟแสงสว่างและพลังงานไฟฟ้า425สิทธิบัตรโอ้โห400เขาคิดค้นหลอดไฟขึ้นมามันไม่ได้จบแค่นั้นมันจะมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งลูกค้ากำลังจะซื้อแล้วถ้าปล่อยให้เขาซื้อเนี่ยพีทจะได้คอมมิชชั่นแค่ 5% แต่ถ้าพีทสั่งซื้อสินค้านี้ก่อนเลยแล้วไปรอจนเขาซื้อพีทจะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็น 10% ฮะเขาหลอกพีทปะเนี่ย